สุ่มหาเกราะเทพโบรอสไปเตะหน้าบอส15 ล้าน ไหนดูซิมาแล้วครับลูกเตะราชันมาแล้วเฮ้ยปุ๊บเปรี้ยงตุ้มโอ้15 ล้าน15 ล้าน ลูกเตะราชันของช่องนี้แค่นี้เองเหรอวะ เหมือนเก่งอะครับมาดูโบรอสของผมกันดีกว่าตอนนี้พลัง5 ล้าน 4 แสนผมบอกเลยนะครับว่าโบรอสของผมเนี่ยเตะแรงกว่าไอ้โบรอสตัวเมื่อกี้แน่นอนเดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาโคตรโบรอสของเราไปเตะโชว์เนี่ยเรามาดูอุปกรณ์สวมใส่ของผมกันก่อนดีกว่าครับการ์ดพิเศษไอเทมเฉพาะก็จะเป็นเสื้อเกราะโบรอส4 ดาวแล้วก็ตราระดับมังกร4 ดาวนะครับส่วนอุปกรณ์แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นเซตป่าเถื่อนแล้วก็เป็นสายครีด้วยครับทุกคนของส้มทุกชิ้นออฟก็เถื่อนส่งเซตป่าเถื่อนจริงๆเสื้อบวกอัตราครี 30% กางเกงบวกครีดาเมจ 30% เท้าบวกแม่นยำ 18% และเครื่องประดับบวกโจมตีถึง 30% เถื่อนจัดเตะทีครีไส้แตกแน่นอนส่วนตรงเท้าเนี่ยผมจะมี 2 ชิ้นนะครับอันนี้เอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะอีกชิ้นหนึ่งจะเอาไว้ PVP ก็จะเป็นออฟม่วงแต่บวกความเร็วแทนนะครับแต่วันนี้เรามาตีบอสก็จะใส่อันที่บวกแม่นยำนะครับผมเพราะว่าบวกโจมตีเยอะกว่าส่วนเอฟเฟกต์แม่นยำเนี่ยสำหรับโบรอสคือไร้ค่านะครับไม่มีประโยชน์เลยการบัฟก็5 ดาวทุกชิ้นครับผมการบัฟปีศาจจะบวกพลังโจมตี4 แถวแล้วก็เลือดแถวหนึ่งพลังโจมตีจะมีแถวหนึ่งที่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนการบัฟพลังอันนี้ก็สุดจัดเหมือนกันครับผมบวกอัตราคริติคอล2 แถวเพิ่มมาอีก 24% เลยนะครับและการบัฟมังกรที่บวกอัตราดาเมจมาอีก 20% 2 แถวอะครับทุกคนออฟโหดขนาดนี้โคตรโบรอสผมลูกเตะทำลายล้างไปทีบอกเลยนะครับว่าโลกแตกแน่นอนแต่ตัดก็ประมาณนี้ครับผมพลังโจมตี 720,000 พลังโจมตีอาจจะไม่เยอะมากถ้าเกิดเทียบกับกาโร่เพราะว่าเตตัสมันไปอยู่ที่คริติคอลหมดแล้วครับผมดูครับผมอัตราคริติคอลถึง 82% โอกาสติดคริติคอลเยอะมากๆแล้วยังมีดาเมจคริอีก 202.95% ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าโคตรโบรอสผมงัดหน้าเตะไปทีเนี่ยไอ้โบรอสที่มันเตะ15 ล้านเนี่ยกลายเป็นเด็กเมื่อวานซืนไปเลยนะครับว่าแล้วก็ไปเทสกันเลยครับว่าไอ้โบรอสเด็กวันมะรืนของเราเนี่ยจะเตะได้เท่าไหร่สวัสดีไอ้โบรอสตัวปลอมโคตรอภิมหาเทพราชันโบรอสตัวจริงจะมางัดหน้าไอ้ตัวปลอมอย่างเจ้าแล้วนี่ก็คือเซตทีมตีบอสของผมนะครับจะมีจักรพรรดิเด็กที่ไม่ได้ปั้นด้วยเอามาเข้าทีมเพื่อให้อีกฝั่งติดดีบัฟบทขยี้แล้วก็เอาบัฟซูเปอร์ไซย่าให้กับทีมตัวเองโคตรอภิมหาเทพเจ้าราชันโบรอสเราจะได้เตะหนักๆลุยเลยครับผมก็มาดิครับเดี๋ยวดูโบรอสผมว่าจะเตะเท่าไหร่มามีลูกไฟ6 ลูกจักรพรรดิเด็กเปิดด้วยรัวแขนกลอลหม่านก่อนเลยครับผมเพื่อให้ฝั่งติดบทขยี้รัวแขนกลอลหม่าน1,300,000 ดาเมจติดบทขยี้ที่100สำหรับโบรอสตัวปลอมแล้วซอมบี้แมนเราจะให้ตีธรรมดาเพื่อให้ติดกระดูกหักสีส้มหรือสีแดงวะส่วนฟินิชแมนเราจะให้จิกธรรมดาจิกใส่โบรอสไปนี่แค่น้ำจิ้มซุปไก่6 ล้านดาเมจเกโรก็ตีธรรมดาเหมือนกันครับผมเพื่อให้การโร่ของเราออกไปไล่คอหัวจากการไล่โจมตีแบะโอ้โหแค่การโร่ยัง12 ล้านดาเมจอะครับเกือบเท่าโบรอสปลายแถวเมื่อตอนต้นที่เตะไป15 ล้านเลยนะครับผมคนอะไรด่าตัวเองวะเนี่ยแล้วก็ปล่อยหมัดจากการโร่ไปต่อครับผมปล่อยหมัดขั้นสุดยอดบ้าง28 ล้าน 9 แสนดาเมจแล้วก็ถึงเทิร์นของโคตรอภิมหาราชันโคตรโบรอสของผมแล้วครับผมจะทำดาเมจได้เท่าไหร่มาดูกันครับกดสปีดคูณ 1พอให้เห็นกันอย่างชัดๆและช้าๆอภิมหาโคตรลักษ์โคตรราชันโบรอสข้าขอสั่งให้เจ้าใช้สกิลสุดยอดลูกเตะราชันทำลายล้างใส่โบรอสตัวปลอมไปแล้วผมลูกเตะราชันขั้นสุดยอดกันหน้าโบมาแล้วครับผมว่าเปรี้ยโอ้โห64 ล้านดาเมจโอ้โหสุดจัดอักครับทุกคนก็ไม่อยากจะโม้เลยนะครับก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องว่าเตะรุนแรงแค่ไหนแล้วการเราก็เคไปอีก2 ล้านนะครับเมื่อกี้จังหวะนี้เราปล่อยออโต้ได้เลยครับผมรัวแขนอลหม่านใส่โบรอสตัวปลอมไป3 ล้าน 4 แสนดาเมจแล้วก็ซอมบี้แมนยิงธรรมดาไปฟินิกแมนหงลูกไฟเพลิงเป็นไรกันเผาไอ้ลูกกระจอกโบรอสตัวปลอมไปเกโรตีธรรมดาไปครับผมเพื่อให้การเราไล่โจมตีแบะ2 ล้านดาเมจแล้วการเราก็ไล่โจมตีที1แบะ4 ล้าน 9 แสนดาเมจแล้วก็โคตรอภิมหาลูกเตะราชันทำลายล้างมาแล้วผมโป้งทางเขาที่นาเปรี้ยงพอ64 ล้านดาเมจขนาดไม่มีตัวหลังมาแชร์ดาเมจนะครับเนี่ยทำไมมันรุนแรงขนาดนี้โอ้โหเกินโบรอสแข่งหยิดเกินไปผมนี่อึ้งจริงนะครับเผาหน่อยเผาใส่โบรอสตัวปลอมหน่อยเกโรตีธรรมดาไปแล้วก็ส่งการโร่ไปเคกเบิร์ดโบ๊ะบ้าแล้วก็มาแล้วครับลูกเตะราชันยอดที่3ปุ้งปังโบรอส64 ล้านดาเมจนะครับทุกคนนี่เตะเป้าเดี่ยวนะเฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้
อะไรอะเมื่อกี้ลูกเตะราชันของโบรอสตัวปลอมทำไมมันสะกิดขนาดนี้อะครับทุกคนโอ้โหตัวก็ใหญ่ซะเปล่าพี่อะจิ๋วตะแจ๋วไอ้น้องวิโยกเพิ่มมาแล้วการเผาไปต่อครับผมเปรี้ยงเกโรทีมดาไปแล้วกาโลเขไป2 ที่โบะปะแล้วก็อภิมหาลูกเตะราชันโคตรลาทำลายล้างไปแล้วครับผมเปรี้ยง60 กว่าล้านเหมือนเดิมครับผมประมาณ64 ล้านดาเมจนะครับแรงจริงๆรัวแขนอลมานซัดไปต่อครับผมซัดแต่พันเด็กของผมเข่งไป14 ล้าน 9 แสนแล้วก็มาแล้วครับลูกเตะราชันสุดยอดแข่งการทำลายล้าง57 ล้านดาเมจแล้วก็ลูกเตะราชันจากโบรอสตัวปลอมให้มาต่อครับผมโดนทั้งทีมแต่5 ล้าน 7 แสนดาเมจเองหรอดาเมจนายบักหรือเปล่าไอ้เจ้าโบรอสตัวปลอมเอ๋ยเดี๋ยวเราชมโค้ดโบรอสของเราเตะอีกสักทีหนึ่งแล้วค่อยกดข้ามกันดีกว่าครับทุกคนเพราะมันก็จะวนลูปเดิมๆแล้วนะครับผมมาเปรี้ยง50 กว่าล้านข้ามครับเราจะทำดาเมจรวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ตึงโอ้โหสถิติใหม่ 1,000 ล้านครับผมสมแล้วนะครับที่เป็นโคตรโบรอสของจริงจัดเตะไปทีเดียวคะแนนเกือบขึ้นอันดับ 1ของกิลด์เลยนะครับพองั้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับผมจ่ายไป100 เพชรขอเตะอีกรอบดิเดี๋ยวเราเตะรอบแรกเสร็จเรากดข้ามกันเลยนะครับทุกคนรัวแขนอลมันจากพันเด็กไงยิงเข้าไปตีบุกขยี้เรียบร้อยเสือครับผมแล้วก็ตัวแมนยิงร้านยิงกระวาสีแดงฟินิกแมนเผาเสาหลังไปครับผมหงลูกไฟเปรี้ยงแล้วเกโรตีธรรมดาครับผมกระโดดพอไป2 ทีทีแรกโป้งที่2ปังแล้วก็มาแล้วครับผมอภิมหาโคตรกาละลูกเตะราชันของไทยทัพนาบอลป้อง79 ล้าน 9 แสนดาเมจอะไรกันครับเนี่ยทุกคนอีกแค่นิดเดียวก็จะ80 ล้านอยู่แล้วโอ้แรงกว่าไอ้โบรอสเมื่อวานซื้อกี่เท่ากันครับเนี่ยทุกคนประมาณ 5-6 เท่าเลยนะครับกดข้ามเลยโอ้โหเป็นยังไงล่ะเตะติดครีทีเนี่ยโบรอสตัวปลอมนี่สะดุ้งหยงเลยนะฮะอ้าวแต่ทำไมรอบนี้กูทำดาเมจบอสได้เบาลงวะโอเคเราจะตีแค่2 รอบพอครับผมแค่นี้คะแนนเราก็ขึ้นอันดับ 1แล้วต่อไปเราจะเอาโค้ดโบรอสของเราไปงัดกับตะขาบอาวุโสกันต่อครับผมแต่ก่อนอื่นเราไปดูอันดับกันก่อนครับผมว่าใครทำดาเมจใส่บอสตะขาบอาวุโสได้มากที่สุดโอ้อันดับ 1จากเซิร์ฟข้างๆนะครับเซิร์ฟ13 781 ล้านดาเมจต้องไปทุบสถิติหน่อยแล้วทุกคนซัดเลยครับผมเอาจักรพรรดิเด็กมาเหมือนเดิมเพื่อให้ติดบทขยี้ก็มาดิครับคุณตะขาบอาวุโสถึงในอนิเมะนายจะโดนไซตามะต่อยสลายหายไปกับอากาศแต่ตอนนี้เองจะโดนโคตรโบรอสของพี่เตะจนเป็นปุ๋ยไอ้น้องมาวิวเพลิงมาไล่กันเผาตะขาบอาวุโสไปครับเรียงตะขาบติดเขาไหม้ได้ไหมโอเคเป็นแมลงต้องแพ้ไฟถูกแล้วครับผมแล้วก็การโร่เคาะไป1 ทีแล้วก็เคาะไปอีกทีนึงแล้วก็อภิมหาโคตรละลูกเตะราชันจากโคตรโบรอสมาครับโป้งทำไปที่นาโบรอสไอ้โบรอสเป็นตัวกูทำไม่ได้ตะขาบอาวุโส25 ล้านดาเมจครับผมอึดจริงๆแต่ก็โดนไป25 ล้านนะไอ้น้องการโร่เคอีก5 ล้านดาเมจครับผมแล้วก็ดูแขนอลมานจากพัดเด็กสักกะที่นา2 ล้านดาเมจเพิ่มแมนธรรมดาไปฟินิกแมนพี่เพิ่มเป็นรายการเผาไปอีกทีนึงเผาให้มันมอดไหม้ไปเลยกระโดดตีธรรมดากระโดดเคไป1 ทีครั้งที่2ปาต่อบ้องก็มาดิครับแล้วก็ลูกเตะราชันเตะไปต่อผมงัดใส่หน้าตะขาบอาวุโสแล้วก็เตะตะขาบอาวุโสลงไปยันนะครับ19 ล้านดาเมจกดข้ามเลยกันครับผมยังไงก็เป็นลูปเดิมนะครับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับตะขาบอาวุโสจะเก่งยิ่งขึ้นแต่การหยิดไม่หยองอยู่แล้วก็มาดิครับเดี๋ยวเจอลูกเตะราชันพี่ก็หายซ่าเองแหละไอ้น้องลูกแขนละมาเปิดแล้วเหมือนดักครับผมเดี๋ยวโบรอสเราเตะเมื่อไหร่เราจะค่อยกดข้ามนะครับทุกคนแล้วก็หงลูกไฟจากวิโอพรมรายการจากฟินิกแมนการหยิดไปต่อครับผมเปรี้ยง2 ล้านก็ใส่ดาเมจเกโรตีธรรมดา4 ล้านก็ลูกเขาต่ออีก4 ล้านเข้าไปอีกทีนึงอีก7 ล้านเอาใส่ดาเมจแล้วก็ลูกเตะราชันงัดหน้าไป1 ทีป้อง23 ล้าน 2 แสนดาเมจแล้วก็กดข้ามไปเข้าสู่ช่วงที่3นะครับช่วงที่ตะขาบอาวุโสจะโหดที่สุดเริ่มท้าสู้แล้วครับผมทีมเราจะตายหมดแล้วแต่ไม่ใช่ปัญหาผมเพราะว่าคอเกโรทำงานครับผมเลือดเด้งอะดึงยังไม่เด้งครับผมต้องให้ออกเทิร์นก่อนดูแขนละมันนี่ครับดูเลือดเด้งครับผมคอเกโรละมันปริ้งเป็นยังไงล่ะเลือดกลับมาเต็มใหม่เกือบทั้งทีมนะครับนั้นแล้วก็หงรถไฟจะพินแมงให้ยิงเข้าไปจงมอดไหมซะจักรพรรดิเด็กผมตายนะครับโดนสะท้อนแล้วก็ลูกเตะราชันงัดใส่หน้าเพื่อหวังจะแก้แค้นจักรพรรดิเด็ก18 ล้าน 4 แสนดาเมจดูดาเมจรวมกันครับเราจะทำดาเมจเท่าไหร่429 ล้านดาเมจครับผมแค่ทีเดียวก็429 ล้านแล้วเราซัดอีกทีนึงก็น่าจะแซงอันดับ 1จากเซิร์ฟข้างๆเลยนะครับปะซัดเลยครับผมจะกดข้ามเลยนะครับมาดูกันครับว่ารอบที่2เราจะทำดาเมจรวมใส่บอสตะขาบอาวุโสได้เท่าไหร่
ให้โบรอสเราเตะบอลที่1ป้อง19ล้าน6แสนดาเมจแล้วก็โบรอสโดนสะท้อนตายไปแล้วนะครับเมื่อกี้อนาถสุด428 ล้านครับผมใกล้เคียงกับรอบแรกเลยนะครับแค่2รอบคะแนนเราก็ขึ้นเป็นอันดับ1เป็นที่ร้อยนะครับสำหรับโค้ดโบรอสของเราเหลือโควต้าอีกทีนึงขอซัดอีกสักทีดีกว่าโบรอสกายหงิด vs ตะขาบอาวุโสรอบสุดท้ายก็มาดิครับศึกสุดท้ายจะเตะให้มุดหนีกลับบ้านไปเลยลูกแขวน้ำมันเฉพาะเด็กไอ้หงิดสับไปครับผม5แสนดาเมจสำหรับแมตช์ทีมร้านที่กระหัวสีแดงแล้วก็พี่ลงมาเป็นรายการเพื่อเผาตะขาบอาวุโสให้มอดไหม้กลายเป็นทุลีเกรียมพร้อมกินเป็นรถด่วนไม่น่ากินนะรถด่วนตะขาบอาวุโสเนี่ย ไม่เอานะครับลูกเตะราชันมาครับผมลูกเตะราชันซัดใส่หน้าตะขาบอีกครั้งหนึ่งพร้อมจะหนีหรือยังฮะ21 ล้าน2แสนเนี่ยกลัวหรือยังเฮ้ยเด้งออกเฉยเลยอะครับทุกคนโอ้โหตะขาบอาวุโสหนีไปแล้วเป็นยังไงล่ะครับเจอคมเท้าผมเข้าไปลูกเตะโคตรราชันตะขาบอาวุโสถึงกับหนีไปแล้วเลยนะครับแล้วก็ทิ้งกล่องไว้ให้ผมรับเลยครับผมของดีทั้งนั้นเอาไว้แลกอุปกรณ์ออฟส้ม very goodดาเมจก็เท่าเดิมนะครับตอนตะขาบอาวุโสหนีมันน่าจะไม่นับคะแนนให้เราสู้กับตะขาบอาวุโสไป2รอบก็ทำดาเมจไป858 ล้านรอบที่3ยังไม่ทันจบตะขาบอาวุโสก็เกิดอาการกลัวโคตรโบรอสของกางหยิบชิงหนีไปเสียก่อนไม่น่าโหดเกินเลยเราเอาไอ้ทากนี่เองไม่กลัวพี่หรอไอ้น้องขนาดตะขาบอาวุโสยังวิ่งหนีพี่หนวดจุกก้นเลยนะไอ้น้องอยากโดนเตะหรอไงฮะหนีกลับกระดองหอยทากเองไปซะเรามาอัปเดตการตีบอสของกายหงิดที่ทำได้ในเกม One Punch Man กันดีกว่าครับว่าปัจจุบันทำดาเมจได้เท่าไหร่ตีบอสกิลบอสโบรอสก็เตะไปเกือบ80 ล้านเลยนะครับดาเมจรวมอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านส่วนบอสตะขาบอาวุโสที่เราเตะจนมันหนีไปเนี่ยดาเมจเฉลี่ยต่อรอบจะอยู่ที่ประมาณ400 ล้านครับผมจริงๆแล้วดาเมจรวมเนี่ยผมสามารถดันมันขึ้นมามากกว่านี้ได้อีกแต่ผมหมดแพชชั่นในการตีบอสแล้วครับผมนี่ครับทุกคนของรางวัลใหญ่สุดในการตีบอสกิลโบรอสเนี่ยคือเราต้องทำดาเมจให้ได้756 ล้านแล้วคือผมตีทีเดียวเนี่ยมันก็ล่อไป1,000 ล้านแล้วครับส่วนบอสตะขาบอาวุโสเนี่ยมันจะมีทาร์เก็ตในการทำดาเมจให้เราซึ่งของรางวัลตอบแทนมันดีมากๆแต่ผมกวาดเรียบทุกรางวัลแล้วรางวัลสุดท้ายคือต้องทำดาเมจให้ได้298 ล้านแต่ผมทำไปได้แล้ว400 ล้านส่วนของรางวัลจากคนที่ตีบอสตะขาบได้มากที่สุดที่จะได้ไข่มุกมาแลกของแน่นอนครับว่าอันดับ1มันก็คือผมโบรอสเด็กวันมะรืนนี่ขนาดเราไม่ได้ตีครั้งที่3ครั้งสุดท้ายนะครับแต่อันดับที่2ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับดูจากเลเวลที่เท่ากับกายหงิดแล้วน่าจะเป็นเทพทูของเซิร์ฟ13เลยก็ว่าได้นั่นแหละครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมไม่ได้ทำทีมตีบอสเพิ่มถ้าผมกลับมาใช้สิงโตหรือว่าปั้นหน้ากากหวานเนี่ยดาเมจมากกว่านี้แน่นอนแต่มันไม่จำเป็นแล้วครับเพื่อนๆเรากวาดทุกรางวัลการตีบอสแล้วเราก็เป็นอันดับที่1แล้วสู้เราเอาทรัพยากรไปทำทีม PVP เกรียนคนแกล้งคนในเซิร์ฟยังสนุกกว่าถ้าจะให้ผมปั้นทีมตีบอสเพิ่มนะครับจะต้องมี1ใน3อย่างนี้เข้ามาอย่างแรกเลยคือเกมอัปเดตบอสโหดๆใหม่ๆถ้าอิงตามเซิร์ฟจีนเดี๋ยวก็จะมีบอสโหดๆเข้ามาเรื่อยๆ2ผมเสียอันดับ1ในการตีบอสไปและ3มีการรวมเซิร์ฟและมีคู่แข่งที่ทำทีม PVE ทีมตีบอสเก่งๆเข้ามาถ้ามี1ใน3อย่างนี้ผมก็จะแอคทีฟในการทำทีม PVE หรือว่าทีมตีบอสนั่นเองเพราะงั้นสำหรับวันนี้โคตรอภิมหาราชันโบรอสกายหงิดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเตะโบรอสทีเกือบ80 ล้านเตะบอสตะขาบอาวุโสไปทีเดียวถึงกับวิ่งหนีหนวดจุกก้นไปเลยครับนั้นจริงๆแล้วมันหนีเพราะว่าเวลาในการตีบอสหมดนะครับและผมก็คำนวณไว้แล้วว่ามันจะหนีตอนที่ผมตีรอบที่3เพื่อที่ผมจะได้ทำคอนเทนต์โบรอสกายหงิดเตะบอสตะขาบอาวุโสจนวิ่งหนีหนวดจุกก้นครับนั้น